นิทานปัญญายุทธตอนพ่อสอนลูกกาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่กับพ่อของเขาในบ้านแถบชนบทและทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการเกษตรพอได้อยู่พอได้กินไปวันๆเท่านั้นพ่อของเขามักจะพร่ำสอนสิ่งต่างๆให้กับเขาอยู่เสมอเวลาที่พ่อของเขาไปทำงานก็มักจะพาเด็กชายไปช่วยทำงานด้วยเพื่อสอนให้เด็กชายทำทุกอย่างได้ด้วยตนเองเอาหญ้าไปให้วัวกินแล้วพ่อจะพาไปเก็บไข่ไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะเสร็จแล้วพ่อจะพาไปจับปลาที่แม่น้ำครับท่านพ่อช่วยกันขนฟืนมาหน่อยเร็วพ่อจะสอนให้เจ้าก่อไฟการก่อไฟนี้ไม่ง่ายเลยนะหากก่อไม่เป็นก็ไม่มีทางที่จะติดหรอกครับท่านพ่อเด็กชายเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและขยันขันแข็งเขาทำตามที่พ่อสอนจนเป็นหมดทุกอย่างแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่ชอบสิ่งที่พ่อของเขาพาทำอีกต่อไปแล้วท่านพ่อทำไมเราไม่เปลี่ยนไปทำงานที่มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้หน่อยจะได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขาบ้างก็สิ่งที่เราทำอยู่นี่ไงล่ะคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และจะนำพาเจ้าไปสู่ความสำเร็จถ้าหากสิ่งที่เราทำอยู่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงป่านนี้เราคงจะร่ำรวยไปนานแล้วแหละพ่อของเขานั้นลักษณะเหมือนคนสติเฟื่องชอบพูดจาแปลกๆที่ฟังดูยิ่งใหญ่เกินความจริงชายหนุ่มจึงมักไม่ค่อยเชื่อถือหรือใส่ใจในสิ่งที่พ่อของเขาพูดนักชายหนุ่มนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานมีความใฝ่ฝันว่าวันข้างหน้าจะต้องประสบความสำเร็จและมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยให้จงได้เขาจึงพยายามเก็บหอมรอมริบและออกไปหางานเสริมทำนอกบ้านเพื่อเก็บเงินไว้เป็นทุนสำหรับทำธุรกิจเป็นของตนเองในอนาคตสักวันข้าจะต้องหลุดพ้นจากความยากจนและเป็นคนร่ำรวยให้จงได้ชายหนุ่มพยายามเสาะแสวงหาลู่ทางการทำธุรกิจอยู่เสมอและเขาก็คิดได้ว่าคนเรานั้นมักจะมีการจดหรือเขียนสิ่งต่างๆที่ไม่สำคัญนักอยู่เสมอเช่นบันทึกช่วยจำหรือทดเลขซึ่งหากเขียนลงบนกระดาษก็ต้องทิ้งไปในภายหลังทำให้สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเขาจึงคิดทำกระดานสำหรับขีดเขียนที่สามารถลบได้ในภายหลังขึ้นมาและเมื่อถึงวันที่เขาสามารถเก็บเงินได้มากพอดังที่ตั้งใจไว้เขาจึงได้นำเงินที่เก็บสะสมไว้ทั้งหมดมาลงทุนประดิษฐ์สิ่งที่เขาคิดออกมาขายในทันทีเร่เข้ามาทุกท่านวันนี้ข้ามีสินค้ามาขายเป็นกระดานที่สามารถขีดเขียนสิ่งต่างๆลงไปได้และลบออกได้เขียนใหม่ได้ไม่รู้จบโอ้โหช่างสะดวกและมีประโยชน์ดีแท้ถึงแม้มีผู้คนให้ความสนใจสินค้าของเขาเป็นจำนวนมากแต่ก็แทบไม่มีใครซื้อสินค้าของเขากลับไปเลยเขาพยายามขายอยู่หลายเดือนก็ปรากฏว่ายอดขายน้อยมากทำให้สินค้าที่เขาลงทุนไปเหลือค้างอยู่ในโกดังเต็มไปหมดเราจะทำอย่างไรต่อไปดีหนอพยายามขายของอย่างไรก็ขายไม่ออกเงินทุนที่มีอยู่ก็ร่อยหรอลงไปทุกทีขืนเป็นอยู่อย่างนี้คงไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าที่แล้วชายหนุ่มจ้องมองสินค้าในโกดังและรำพึงรำพันด้วยความเสียใจพ่อของเขาเห็นดังนั้นก็ได้เข้ามาถามไถ่ด้วยความหวังดีว่าธุรกิจของเจ้ามีปัญหาอย่างนั้นหรือปรึกษาพ่อได้นะเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับท่านพ่อข้าจัดการของข้าเองได้ด้วยความที่พ่อของเขานั้นมักพูดจาแปลกๆที่ฟังดูยิ่งใหญ่เกินความเป็นจริงอยู่เสมอชายหนุ่มจึงไม่ค่อยเชื่อถือและใส่ใจในสิ่งที่พ่อของเขาพูดนักท่านพ่อจะช่วยอะไรข้าได้หากท่านเก่งจริงอย่างที่ชอบคุยโวก็คงไม่มีฐานะยากจนแบบที่เป็นอยู่อย่างนี้หรอกชายหนุ่มจึงตัดสินใจไปขอคำปรึกษากับเศรษฐีซึ่งเขาเคยไปทำงานด้วยว่าจะฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปได้อย่างไรท่านเศรษฐีท่านเป็นผู้ผ่านประสบการณ์การทำธุรกิจมาอย่างยาวนานท่านพอที่จะช่วยชี้แนะหนทางแก้ปัญหาให้แก่ข้าน้อยได้บ้างหรือไม่แต่เมื่อเศรษฐีได้ฟังกลับตอบกลับมาอย่างทันควันว่าเจ้าก็อยู่กับพ่อของเจ้าไม่ใช่หรือทำไมเจ้าไม่ไปปรึกษาพ่อของเจ้าล่ะมาปรึกษากับข้าทำไมชายหนุ่มรู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอันมากที่เศรษฐีที่เคยรู้จักมักคุ้นกันดีกลับไม่ยอมช่วยเหลืออันใดเลยนี่หรือเศรษฐีที่ภายนอกดูเป็นคนดีเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือคนแต่เอาเข้าจริงเมื่อเราเดือดร้อนกลับไม่ยอมช่วยเหลืออันใดเลยชายหนุ่มยังไม่ย่อท้อเขาจึงได้ลองไปขอคำปรึกษากับคนอื่นแทนท่านเป็นผู้ที่ทำการค้ามานานท่านพอที่จะช่วยชี้แนะหนทางแก้ปัญหาให้ข้าน้อยได้บ้างหรือไม่
ทำไมเจ้าไม่ไปถามพ่อของเจ้าล่ะมาถามข้าทำไมชายหนุ่มพยายามไปขอคำชี้แนะจากบุคคลที่คิดว่าจะช่วยได้ตั้งแต่เช้าจนจรดเย็นแต่ไม่ว่าชายหนุ่มจะไปถามใครก็ไม่มีใครช่วยตอบหรือชี้แนะแนวทางแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ให้กับเขาเลยสักคนเดียวเขาเริ่มรู้สึกท้อแท้ใจและต้องเดินกลับบ้านด้วยความหมดหวังเหตุใดจึงไม่มีใครให้การชี้แนะอันใดเราบ้างเลยแต่ในระหว่างทางนั้นพลันเขาก็ได้ยินเสียงพวกเด็กๆกำลังร้องเพลงว่าปัญญายุทธช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริงนี่คือเพลงอะไรกันเนี่ยความหมายเหมือนจะช่วยให้คนผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ด้วยความสงสัยเขาจึงเดินเข้าไปถามพวกเด็กๆเด็กๆพวกเจ้ากำลังร้องเพลงอะไรอยู่อย่างนั้นหรือก็เพลงปัญญายุทธนะสิท่านไม่รู้จักหรอกหรือปัญญายุทธจะช่วยให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ดังในเพลงได้จริงหรือได้สิหากท่านมีเรื่องทุกข์ใจอันใดก็ลองไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธดูสิท่านนักพรตมีปัญญายุทธสูงส่งท่านสามารถช่วยชี้แนะหนทางสว่างให้กับท่านได้อย่างแน่นอนเขาปัญญายุทธนั่นนะหรือข้าคงต้องลองไปดูสักครั้งเมื่อคิดได้ดังนั้นวันต่อมาเขาจึงรีบเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลันคารวะท่านนักพรตมาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังท่านนักพรตโปรดช่วยชี้แนะข้าน้อยด้วยเถิดแต่เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็กลับตอบกลับมาว่าเหตุใดท่านจึงมิไปถามท่านพ่อของท่านเองเล่าชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็เกิดหัวเสียขึ้นมาทันทีเขาจึงได้ออกมาด้วยความโมโหว่าทำไมใครๆต่างก็จะให้ข้าไปถามพ่อเอาเองอย่างนี้นะแม้แต่ท่านนักพรตที่คนร่ำลือกันนักหนาว่าชอบช่วยเหลือผู้คนก็ยังเป็นกับเขาด้วยเมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังดังนั้นจึงได้ถามด้วยความสงสัยว่าเหตุใดท่านจึงไม่อยากที่จะปรึกษากับท่านพ่อของท่านเล่าก็ถ้าหากท่านพ่อของข้ายังพอที่จะช่วยเหลืออันใดได้ครอบครัวของเราก็คงจะไม่ยากจนเช่นนี้หรอกท่านน่าจะลองเปิดใจและให้โอกาสท่านพ่อของท่านบ้างเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดก็เป็นได้แล้วเหตุใดท่านนักพรตจึงคิดเช่นนั้นเล่าเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังดังนั้นจึงได้เล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้ชายหนุ่มฟังว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีจอมยุทธผู้หนึ่งเขาเป็นสุดยอดฝีมือแห่งวงการค้าอย่างที่หาตัวจับได้ยากไม่ว่าเขาจะจับธุรกิจอันใดก็ประสบความสำเร็จไปหมดทุกอย่างจนได้ฉายาว่าไร้เทียมทานไร้เทียมทานหากเป็นเช่นนั้นแล้วตอนนี้จอมยุทธท่านนั้นหายไปไหนเสียแล้วล่ะด้วยความหลงระเริงในความสำเร็จเขาจึงเผลอใจทุ่มเทให้กับงานของเขามากเกินไปจนละเลยครอบครัวแม้แต่ช่วงที่ภรรยาของเขาตั้งครรภ์ก็ไม่มีโอกาสได้มาดูแลจนในที่สุดวันที่คลอดภรรยาของเขากลับต้องเสียชีวิตลงทิ้งไว้แต่บุตรชายให้เขา1 คนนายท่านได้ลูกชายแต่นายหญิงท่านจอมยุทธท่านนั้นเมื่อทราบความก็เสียใจเป็นอันมากและนึกโทษว่าเป็นความผิดของตนเองจนมิอาจทำใจและไม่มีจิตใจในการทำงานอีกต่อไปความสำเร็จจะมีประโยชน์อันใดหากไม่มีใครร่วมชื่นชมความสำเร็จไปกับเราด้วยจนสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจถอนตัวจากยุทธภพและหันไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเลี้ยงดูบุตรชายเหมือนเช่นคนทั่วไปจอมยุทธท่านนั้นคือท่านพ่อของข้าน้อยใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วเมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นเขาจึงขอตัวลากลับเพื่อกลับไปหาพ่อของเขาในทันทีเขาได้เข้าไปหาพ่อของเขาแล้วถามว่าท่านพ่อในเมื่อท่านมีวรยุทธ์สูงส่งถึงเพียงนี้แต่เหตุใดจึงไม่ยอมถ่ายทอดเพลงยุทธอันใดให้แก่ข้าบ้างเลยเมื่อพ่อของเขาได้ฟังก็ได้ตอบกลับมาว่าข้าก็ได้ถ่ายทอดเพลงยุทธให้กับเจ้ามาตลอดทั้งชีวิตเจ้ามิเห็นหรอกหรือดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเมื่อชายหนุ่มได้ฟังเขาก็ได้หวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต
หรือนั่นคือเพลงยุทธที่ท่านพ่อสอนให้แก่ข้าชายหนุ่มได้ฉุกคิดถึงเหตุการณ์ที่พ่อของเขาคอยพร่ำสอนให้ทำงานต่างๆทั้งการเลี้ยงวัวการจับปลาการเลี้ยงไก่ไข่และการก่อไฟเจ้ารู้ไหมทำอย่างไรวัวถึงจะให้น้ำนมที่ดีแก่เราก็ต้องรีดให้ดีๆใช่ไหมครับผิดแล้วเราต้องให้อาหารที่ดีที่วัวชอบกินต่างหากเมื่อวัวมีความสุขก็จะให้น้ำนมที่ดีตอบแทนมาข้าเข้าใจแล้วสินค้าต้องดีและเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างแท้จริงเขาจึงฉุกคิดถึงคำที่ลูกค้าเคยติชมสินค้าของเขากระดานของท่านดีก็จริงแต่ข้าไม่ค่อยอยู่บ้านไม่รู้จะมีโอกาสได้ใช้ตอนไหนราคาก็ค่อนข้างสูงไม่รู้ว่าจะได้ใช้จนคุ้มหรือเปล่าข้าคิดออกแล้วแหละชายหนุ่มจึงนำเอากระดานขีดเขียนอันเก่าที่ขายไม่ออกเพราะมีขนาดใหญ่เกินไปมาปรับปรุงใหม่ให้มีขนาดที่เล็กลงสามารถพกพาได้สะดวกและมีราคาถูกลงจนใครๆก็สามารถซื้อหาได้โดยง่ายดีจริงๆพกเอาไปขีดเขียนเล่นเกมกับเพื่อนที่ไหนก็ได้ราคาไม่แพงเลยเดี๋ยวแม่ซื้อให้เจ้าเอาไว้เรียนเขียนหนังสือนะเย้ขอบคุณครับท่านแม่เมื่อกระดานขีดเขียนรุ่นใหม่ของเขาขายดีเขาจึงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะเพิ่มยอดขายให้ได้เร็วๆเขาจึงคิดถึงเหตุการณ์ที่พ่อของเขาสอนจับปลาท่านพ่อเหตุใดท่านต้องถ่อออกมาจากบ้านตั้งไกลเพื่อมาจับปลาที่แม่น้ำแห่งนี้ด้วยเล่าในเมื่อบึงน้ำแถวบ้านก็มีปลาก็เพราะว่าที่แม่น้ำนี่ปลาชุกชุมเราเสียเวลาเดินทางมาแค่ครึ่งชั่วยามแต่สามารถจับปลาเป็น10ตัวได้ในเวลาไม่ถึง1ชั่วยามย่อมดีกว่าจับปลาที่บึงน้ำใกล้บ้านที่เสียเวลาจับทั้งวันแต่ได้ปลาแค่ 5-6 ตัวนะสิทำเลที่ดีช่วยให้ขายได้เร็วแพงแต่เร็วย่อมดีกว่าถูกแต่ช้าข้าเข้าใจแล้วชายหนุ่มจึงตัดสินใจย้ายร้านไปขายที่ตลาดในเมืองซึ่งถึงแม้จะมีค่าเช่าที่แพงกว่าแต่ขายได้เร็วและเยอะกว่าเมื่อคำนวณรายรับแล้วได้กลับมาสูงกว่าและทำให้สินค้าของเขาที่ผลิตมาขายหมดได้อย่างรวดเร็วเมื่อได้ทุนคืนมาบ้างแล้วเขาจึงคิดอยากที่จะขยายกำลังการผลิตให้มากขึ้นแต่แน่นอนว่าหากทำเช่นนั้นต้องใช้ทุนอีกมหาศาลในการสร้างโรงงานเพราะบ้านของเขาคงไม่สามารถรองรับงานจำนวนมากมายขนาดนั้นได้แล้วเมื่อไหร่คือช่วงเวลาอันเหมาะสมที่จะเสี่ยงลงทุนครั้งใหญ่หนอเขาจึงฉุกคิดถึงเมื่อครั้งที่พ่อของเขาสอนให้ก่อไฟการก่อไฟนั้นยากในตอนเริ่มต้นต้องค่อยๆใส่เชื้อไฟเข้าไปทีละน้อยอย่าใส่เข้าไปทีละมากๆเพราะจะทำให้ไฟดับต้องรอให้ไฟลุกโชนเพียงพอเสียก่อนจึงค่อยใส่ฟืนเข้าไปทีละมากๆได้ครับท่านพ่อต้องรอให้มีฐานลูกค้ามากเพียงพอเสียก่อนมิเช่นนั้นลงทุนไปจะนอนทุนเงินหมุนเวียนไม่ทันข้าเข้าใจแล้วชายหนุ่มอดทนผลิตสินค้าในอัตราเท่าเดิมจนรู้สึกว่าเริ่มผลิตไม่ทันขายแล้วเขาจึงรู้เลยว่าถึงเวลาที่จะต้องขยายธุรกิจของเขาแล้วเราจะต้องสร้างโรงงานและจ้างแรงงานซึ่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้นคงจะต้องขายให้ได้มากกว่าเดิมถึง10 เท่าจึงจะคุ้มทุนเราจะทำอย่างไรดีเขาจึงหวนคิดถึงเมื่อครั้งที่พ่อของเขาสอนให้เขาเลี้ยงไก่ท่านพ่อทำไมท่านต้องเลี้ยงไก่ไข่มากมายหลายตัวขนาดนี้ด้วยเล่าก็เพราะว่าไก่ตัวหนึ่งออกไข่ได้เพียงวันละฟองอยากได้วันละหลายฟองก็ต้องเลี้ยงไก่หลายตัวอย่างไรล่ะข้าคิดออกแล้วเราต้องเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้มากขึ้นเขาจึงออกไปเจรจากับร้านค้าทั่วทั้งเมืองเพื่อหาตัวแทนจำหน่ายสินค้าให้กับเขาเนื่องจากสินค้าของเขาตอนนี้ติดตลาดและเป็นที่รู้จักโดยแพร่หลายอยู่แล้วการเจรจาหาตัวแทนจำหน่ายจึงเป็นเรื่องง่ายตกลงข้ารับไว้ขายที่ร้านของข้าด้วยในที่สุดสินค้าของเขาก็ได้กระจายไปทั่วเมืองผู้คนต่างนิยมและชื่นชอบสินค้าของเขาเป็นอย่างมากจนต้องมีติดไว้แทบจะทุกครัวเรือนเลยทีเดียวเมื่อธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นทำให้ชายหนุ่มแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยเพราะต้องเดินทางไปทำการตลาดและเจรจากับตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ห่างไกลอยู่เสมอแต่ชายหนุ่มก็ไม่เคยละเลยที่จะต้องกลับมาเยี่ยมเยียนและดูแลพ่อของเขาอยู่ไม่เคยขาดซึ่งเมื่อพ่อของเขาเห็นดังนั้นก็ได้เอ่ยกับลูกชายว่าเจ้าไม่ต้องเสียเวลามาเยี่ยมพ่อบ่อยๆก็ได้เอาเวลาไปขยายกิจการให้เติบโตขึ้นเร็วๆเถิดชายหนุ่มได้ฟังก็ได้เอ่ยกับพ่อของเขาว่า
ท่านพ่อท่านได้สอนสั่งสิ่งต่างๆให้แก่ข้าอย่างมากมายแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ท่านมิเคยสอนแต่ข้าจะต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่นคือเรื่องครอบครัวต้องสำคัญกว่างานเสมอเพราะมิมีความสำเร็จนอกบ้านใดที่จะชดเชยความล้มเหลวในบ้านได้ เมื่อพ่อของเขาได้ฟังดังนั้นจึงได้อย่างปราบปลื้มใจว่า ถูกต้องเช่นนั้นจริงๆปัญญายุทธจากเรื่องนี้บางทีคำแนะนำดีๆอาจจะเกิดจากคนที่เราคิดว่าโง่ก็ย่อมได้จงอย่าเพิ่งตัดสินความคิดของคนจากภายนอกแต่ให้พิจารณาจากเนื้อหาสาระจะดีเสียกว่าและครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะความสำเร็จที่คนเราปรารถนานั้นแท้จริงก็เพื่อนำมาใช้แต่งเติมความผาสุกในครอบครัวนั่นเองอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ